ขณะที่เรื่องของการพยายามในการเจรจาหารือในเรื่องของการยุติการยิงชั่วคราวแล้วก็ขณะเดียวกันกองกำลังของอิสราเอลยังมีการโจมตีเข้าไปในบริเวณฉนวนกาซานะคะทางด้านของชาวอิสราเอลเนี่ยที่เป็นญาติพี่น้องของตัวประกันประท้วงมาทั้งหมด3 วันเมื่อวานนี้ค่ะบุกเข้าไปประท้วงภายในรัฐสภาซึ่งตอนนั้นสสกำลังมีการประชุมเรื่องของการลงคะแนนร่างกฎหมายอยู่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มที่ประท้วงเนี่ยนะเมื่อบุกเข้าไปในที่สภาเนี่ยมีการขว้างสีเหลืองไปที่หน้าต่างกระจกที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้แล้วบ้างเนี่ยก็เอามือทาสีเหลืองไปทาบที่กระจกเพราะว่าสีเหลืองนั้นถือเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับชะตากรรมของตัวประกันขณะที่สมาชิกฝ่ายค้านหลายคนในห้องประชุมยกมือแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับกลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มที่ชุมนุมซึ่งเหตุผลที่เขาออกมาประท้วงเนี่ยเพราะว่าเขามองว่าวันนี้รัฐบาลของเนทันยาฮูนั้นให้การช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับเอาไว้ล่าช้าแล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่มีการพยายามในการพูดคุยการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันเลยขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลอย่างยาอีลาพิดนะคะซึ่งเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของเนทันยาฮูมาโดยตลอดเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ครอบครัวตัวประกันที่เขาเข้ามาประท้วงนี่คือครอบครัวตัวประกันที่รัฐบาลของเนทันยาฮูนั้นละทิ้งตัวประกันเนี่ยในอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสวันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรตั้งแต่วันที่8 ตุลาคมเป็นต้นมานับตั้งแต่ที่มีการโจมตีคือ7 ตุลาคมแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยความช่วยเหลือต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของอำนาจของเบนจามิน เนทันยาฮูนั้นยังคงอยู่อำนาจต่อไปแต่ความช่วยเหลือตัวประกันนั้นดูล่าช้าเหลือเกินขณะที่ผู้นำกลุ่มฮามาสนะคะอย่างอิสมาเอลฮานิเย่เนี่ยออกแถลงการเลยว่าวันนี้ทางการของอิสราเอลเนี่ยยังคงผัดผ่อนต่อข้อเสนอที่ทางการของกลุ่มฮามาสนั้นได้มีการเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นยืนยันชัดเจนว่าต้องการที่จะให้มีการหยุดยิงถาวรหรือว่าถอนตัวออกจากฉนวนกาซาหรือแม้กระทั่งส่งผู้พลัดถิ่นทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าสู่บ้านของพวกเขาการช่วยเหลือทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับผู้คนในฉนวนกาซาแต่ทางการของอิสราเอลนั้นยังคงเพิกเฉยค่ะในขณะที่เบนนี่แกรนท์รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลได้ออกแถลงผ่านทางสถานีโทรทัศน์นะครับระบุว่าอิสราเอลนั้นจะต้องตกลงกำหนดวันเลือกตั้งในเดือนกันยายนคือประมาณ1 ปีหลังจากที่สงครามกำหนดวันดังกล่าวจะทำให้สามารถดำเนินความพยายามทางทหารต่อไปได้ในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณไปยังพลเรือนอิสราเอลว่าจะมีการรื้อฟื้นความไว้วางใจที่พวกเขามีต่อพวกเราในเร็วๆนี้เบนนี่แกรนท์บอกนะครับได้มีการหารือเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและจะมีการวางแผนดำเนินการต่อไปรวมถึงการเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับจะทำให้อิสราเอลนั้นมีความชอบธรรมระหว่างประเทศด้วยทั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่เบนนี่แกรนท์นั้นออกมากล่าวเช่นนี้นับตั้งแต่เข้าร่วมรัฐบาลฉุกเฉินภายหลังการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่7 ตุลาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามพรรคลิคุดของเนทันยาฮูก็ได้ออกมาสวนกลับทันทีถึงเรื่องนี้โดยทางพรรคออกแถลงการว่าในช่วงเวลาแห่งโชคชะตาของอิสราเอลและท่ามกลางสงครามแกรนท์ต้องหยุดยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเล็กๆน้อยๆเพียงเพราะพรรคของเขากำลังจะแตกสลายการเลือกตั้งล่วงหน้าจะนำไปสู่การชะงักของสงครามและการเป็นอัมพาตทางสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งจะสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อไปในโอกาสตกลงเรื่องของตัวประกันด้วยก็คือหมายความว่าเบนนี่แกรนท์นั้นเนี่ยอยากจะให้มีการเลือกตั้งภายในเดือนกันยายนแต่ทางฝั่งของพรรคเนทันยาฮูนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับทีนี้ยาอีลาปิสซึ่งคนนี้เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยและปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านคุณผู้ชมออกแถลงการเช่นเดียวกันบอกว่าวันเลือกตั้งเดือนกันยาเนี่ยมันไกลเกินไปรัฐบาลชุดปัจจุบันต้องมีชุดใหม่มาทดแทนโดยเร็วเพื่อที่จะได้บริหารประเทศนำตัวประกันกลับบ้านให้ผู้อพยพได้กลับคืนถิ่นเอาชนะกลุ่มฮามาสและตรวจสอบให้แน่ใจว่าชาวอิสราเอลเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีสำหรับเนทันยาฮูนั้นถือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของอิสราเอลโดยเนทันยาฮูได้ปฏิเสธการเลือกตั้งล่วงหน้าหลายครั้งโดยอ้างว่าจะเป็นการขัดขวางอิสราเอลเอาชนะกลุ่มฮามาสทำให้การเจรจาตัวประกันเป็นอัมพาตและจุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งทางสังคมมากขึ้นขณะที่เบนนี่แกรนท์อดีตนายพลของกองทัพเข้าร่วมรัฐบาลของเนทันยาฮูในช่วงแรกๆของสงครามเพื่อแสดงความสามัคคีทางการเมืองในช่วงวิกฤตทั้งนี้ผลสำรวจล่าสุดนั้นชี้ว่าพรรคของเขาจะครองตำแหน่งสูงสุดในการเลือกตั้งและเขาน่าจะเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนี่ครับตอนนี้การเมืองของเนทันยาฮูนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยที่จะดีมากนักเลยนะครับชาวบ้านชาวเมืองนั้นก็ออกมาขับไล่เนทันยาฮูเหตุการณ์เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้พวกเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวประกันที่เหลือกลับมาสู่อ้อมอกอ้อมกอดของญาติพี่น้องได้ตามที่พวกเขาต้องการนั่นเองครับคุณผู้ชมนะคะไปดูความคืบหน้าของปาเลสไตน์กันหน่อยนะคะนับตั้งแต่ปี 2554 ที่ในครานั้นเนี่ยปาเลสไตน์นั้นพยายามที่จะยื่นเรื่องของเอกสารต่างๆเพื่อสมัครเป็นสมาชิกของสหประชาชาติล่าสุดนี้นะคะจากการรายงานของริยัดมันซู
เอกอัครราชทูตปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาตินะคะมีการยื่นหนังสือต่อเลขาธิการสหประชาชาติอีกครั้ง เพื่อสมัครเป็นสมาชิกผู้มีอำนาจเต็มของสหประชาชาติ โดยเป็นการขอให้มีการพิจารณาเนี่ยเป็นครั้งที่ 2เนื้อหาบางส่วนของจดหมายที่มานซูได้ยื่นเนี่ยบอกว่าณวันนี้เองสงครามที่เกิดขึ้นที่ฉนวนกาซาซึ่งกองทัพอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสมีการสู้รบยืดเยื้อมาตั้งแต่ 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมาเป็นการบ่งชี้ชัดเจนว่าการมีสถานะสมาชิก UN อย่างเต็มรูปแบบมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับปาเลสไตน์เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วปาเลสไตน์เนี่ยมีฐานะเป็นผู้สังเกตการณ์มาตั้งแต่ปี 2555 นะคะแล้วก็การยื่นใบสมัครสมาชิกสหประชาชาติของปาเลสไตน์นั้นตั้งแต่ปี 54 ไม่เคยเข้าสู่ที่ประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเลยเพราะว่าทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งอิสราเอลนั้นคัดค้านตั้งแต่คราวที่ผ่านมาซึ่งขั้นตอนการที่จะเข้าสมัครเป็นสมาชิกของ UN ได้เนี่ยหนึ่งเลยต้องได้รับการสนับสนุนจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วถึงจะส่งมติทั้งหมดเนี่ยเข้าไปและต้องได้รับการสนับสนุนอย่างน้อย2 ใน 3จากสมาชิกทั้งหมด193ประเทศด้วยกันค่ะจากเมียนมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับไปกันที่อินโดนีเซียกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยครับอินโดนีเซียโดยทางด้านกลุ่มบริษัทนาวาวกรุ๊ปของฝรั่งเศสนั้นได้มีการออกคำแถลงนะครับว่าอินโดนีเซียนั้นสั่งซื้อเรือดำน้ำโจมตีชั้นสกอร์ปิเน่หรือว่าสกอร์เปียนเนี่ยจำนวน2 ลำจากบริษัทนาวาวกรุ๊ปของฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมที่ลงนามโดยทางด้านฝรั่งเศสเมื่อปี 2021 จากการเปิดเผยของบริษัทนะครับคำแถลงนั้นมีขึ้น2 สัปดาห์หลังจากที่รัฐบาลเนเธอร์แลนด์เองก็เลือกนาวาวกรุ๊ปสำหรับข้อตกลงเรือดำน้ำฉบับหนึ่งซึ่งให้การสนับสนุนกับบริษัทแห่งนี้หลังจากเมื่อ3 ปีก่อนบริษัทแห่งนี้เนี่ยถูกยกเลิกสัญญาจากทางด้านออสเตรเลียไปนะครับท่ามความตึงเครียดที่กำลังโหมกระพือในภูมิภาคโดยเฉพาะอินโดแปซิฟิกนั้นอินโดนีเซียก็ได้ลงนามในหลายข้อตกลงกับบรรดาบริษัทกลาโหมของฝรั่งเศสในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานอกจากนี้ภายใต้ข้อตกลงที่ทำไว้กับฝรั่งเศสในปี 2021 นั้นเนี่ยอินโดนีเซียยังสั่งซื้อเครื่องบินรบราฟาลนะครับ42 ลำมูลค่า 8,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐสกอร์ปิเน่เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าซึ่งมีศักยภาพบรรทุกตอร์ปิโดและขีปนาวุธ 18 ลูกจะถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือ PTPAL ในอินโดนีเซียจากการเปิดเผยของนาวาวกรุ๊ปและถ้อยแถลงระบุว่าภายใต้ข้อตกลงนั้นเนี่ยนาวาวกรุ๊ปจะถ่ายโอนองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีในขณะที่การบริหารจัดการปฏิบัติการและการบำรุงรักษานั้นจะดำเนินการโดยบุคลากรของอินโดนีเซียในประเทศอินโดนีเซียเท่านั้นนาวาวกรุ๊ปนั้นยังเปิดเผยนะครับว่าข้อตกลงนี้จะสร้างตำแหน่งงานที่มีทักษะความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในหลายพันอัตรานาวากรุ๊ปนั้นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปฐมบทใหม่นี้ในการเสริมพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ระหว่างอินโดนีเซียกับฝรั่งเศสนะครับนี่ทั้งหมดนั้นเป็นคำแถลงของปีแอร์เอริกพอมเมเล่นะครับซึ่งเป็น CEO ของบริษัทนาวากรุ๊ปเขายังบอกนะครับว่าเรือดำน้ำจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่อำนาจอธิปไตยเหนือทะเลอาณาเขตของประเทศและสนับสนุนกองทัพอินโดนีเซียเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหนือกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคด้านทางทะเลนะครับเขายังระบุว่านอกเหนือจากเรือดำน้ำแล้วความเป็นพันธมิตรระหว่างยุทธศาสตร์กับทางด้านนาวาวกรุ๊ปและ PTPAL นั้นจะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมกลาโหมของอินโดนีเซียที่เตรียมการอย่างกระตือรือร้นสำหรับรับมือสงครามทางทะเลในอนาคตนะครับสำหรับเรือดำน้ำสกอร์ปิเน่บรรทุกลูกเรือได้ทั้งสิ้นเนี่ยคุณผู้ชม31 คนสามารถดำลงลึกได้สูงสุดถึง300 เมตรและอยู่ได้ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน12 วันก่อนหน้านี้เนี่ยครับนาวาวกรุ๊ปเองก็ได้ขายเรือดำน้ำรุ่นนี้เนี่ยนะครับให้หลายประเทศนะครับซึ่งขายให้กับอินเดียไปแล้วเนี่ยครับจำนวน6 ลำให้กับบราซิล4 ลำชิลีอีก2 ลำรวมถึงมาเลเซียอีก2 ลำถ้อยแถลงของนาวาวกรุ๊ปนั้นอ้างคำกล่าวของทางด้านคาฮารัสดินเจโนสประธานกรรมการบริหารของ PTPAL ระบุว่าข้อตกลงเรือดำน้ำนั้นแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างสูงและความเชื่อมั่นของรัฐบาลอินโดนีเซียในการสร้างศักยภาพเหล่าวิศวกรท้องถิ่นในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของอินโดนีเซียล่าสุดนั้นมีการสั่งซื้อเรือดำน้ำจากฝรั่งเศสถึง2 ลำด้วยกันครับ